สวัสดีครับเต้นหนูดูโอนะครับวันนี้เราจะทำอะไรชิวๆกันในวันสงกรานต์นะเราจะพาไปดูรีวิวรถ Cayman 987 เต้นหนูดูโอ Powered by Tross Midas Window Film 987.2 Spider นะครับว่าคุณหนูเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วมีอัปเดตอะไรบ้างไหมแล้วก็จะมี 987 อีก 2 คันหนึงเป็นของคุณโอ๊ตมีคันหนึงของคุณโต้งQC นะครับแล้วก็คุณโน้ต Infinite Media นะก็ไปดูกันเล่นๆสนุกๆรีวิวดูว่าเขาแต่งกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ Cayman 987 หรือ Boxer 987 เนี่ยมันกลายเป็น Porsche เริ่มต้นที่คุ้มค่ามากแล้วได้บรรจุอยู่ใน Porsche Classic แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีอนาคตแน่นอนยังไงก็มีทางกลับบ้านแน่ๆเพราะมันบรรจุใน Classic แล้วส่วนถ้าถามผมพี่หน่อยราคาจะขึ้นมาเลยผมเดาไม่ได้หรอกถ้าผมเดาได้ผมรวยไปแล้ว ถ้าใครอยากได้ Porsche เริ่มต้นที่งบประมาณไม่สามารถจะดันไปถึง 911 ได้เนี่ยผมว่า 987 เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับแล้วก็ขับสนุกนะครับโดยเฉพาะS ซึ่ง S ข้อดีคืออาจจะหายากและมีน้อยในเมืองไทยเพราะว่ามันจะเป็นเครื่อง 3.4 นะครับมันก็เลยจะทำให้เมื่อก่อนนี้ราคาค่อนข้างจะสูงเพราะว่าจะโดนภาษีเครื่องใหญ่นะฮะวันนี้เราจะไปที่ของ QC นะครับ Quality Car Garage ของโต้งเขาแล้วกันเพราะว่าไปนัดเจอที่นั่นเดี๋ยวรอคุณหนูมาด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเราไปเจอที่นั่นครับไปขับลุย let's goฟิลรถทริปจริงๆวันนี้เราจะมา rolling shot ทำรีวิว Cayman แต่แม่งเกือบเท่แล้ว แม่งเกือบเท่แล้ว เท่แล้ว เจอฟิลรถทริปเราเข้าไป รถคุณโน้ตยังไงฮะ ติดเชื้อพวกพี่อะเต้นอูดูโอ เป็นหัวดูโง่ฮะ ไม่ มีเหตุ ผมสังเกตนะครับว่าเขามีสามเหลี่ยมที่แบบหยิบได้เร็วมากอะ เออ เพราะว่าแม่งใช้บ่อย มันมีความชำนาญ มี ด้ว ควาย มชำนาญใน เขา การกลาง เขาเรียกมีประสบการณ์ รู้เลยแม่งโบกกูตรงไหนเดี๋ยวนะ สามเหลี่ยมลงตรงนี้ ส ก็ รุป ได้ สรุปเกิดอะไร สรุปก็คือรถคุณเนี่ยเหมือนยางจะแบนนะ รถผมเหรอ รถคุณเนี่ยเหมือนยางจะแบนนะ กูไม่ค่อยอยู่เลยพี่ อยู่ต่างประเทศเยอะไอ้เหี้ยไม่ค่อยได้เติมลม ลมมันอ่อนมาตั้งแต่แรก ยางมันแบนไปแล้วนะฮะ เราก็เลยต้องมาหยุดตรงนี้จริงๆวันนี้เรามา rolling shot ก่อนนะฮะโอ้เสร็จแล้วก็กะว่าจะไปรีวิวว่ารถใครทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยที่ ทำเท่ QC อะ เย็น เย็น ไปพี่โต้งอย่างสวยอะ ๆเปิดอย่างสวย แต่ตัดมาดูไอ้นี่ก่อน อากาศเย็น QC คิวซีสาขากัญจนา ก็เลยคิดว่าจะมารีวิวรถโอ๊ตก่อนเลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยใช่ไหม เออ พี่ วันนี้เรามี ตรงนี้เลย โอเค Cayman อ่า S ใช่ไหมของโต้ง ใช่ครับ ของพี่เป็น S เหมือนกัน S Safari S Safari แล้วก็มี Cayman ลมน้อยคันหนึ่ง คันนี้ แค่ เป็น น้อยแค่น้อย คันนี้เป็น K จุด น้อย หนึ่ง2.7เนี่ย ใช่ 7 1.2 Y แล้วก็ Body มีสไปเดอร์หวานแหววของคุณหนูวันนี้เป็นโฉมใหม่เดี๋ยวค่อยว่า ๆร กั ถ น เมียว่าไป เออทีนี้เอาของโอ๊ตก่อนก็คือชุดแต่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า O and New ครับ O and New มาจากญี่ปุ่น ใช่ครับ มันคือยังไงเล่าให้ฟังหน่อย ก็คือมันเป็นพาร์ทที่แบบทำแต่ 996 กับพวกแบบ 997 เป็นสลัดโน้ต ก็คือแบบเอามาจาก 935 อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้มันดูแบบโมเดิร์นวินเทจใส่เข้าไปเป็นสไตล์ปกเย็บอะไรเงี้ยคือส่วนตัวก็เป็นคนที่ชอบรถแข่งยุค 80 ปลาย 70 ต้น 80 ก็เป็นสลัดโน้ตจริงรถของเล่นตอนเด็กๆก็เป็นสลัดโน้ตเนี่ยแหละก็เลยชอบพอมีโอกาสก็เลยลองทำอันนี้ขึ้นมาดู อันนี้ก็สั่ง ก็เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนด้วย ใช่ อันนี้ก็คือใส่ 996 ได้ 997 ได้ ใช่ ถูก ครั ปะ บ เราก็จะทำ Cayman ก็ต้องสั่งมาแล้วมาโม ต้องโมครับเพราะว่าจริงๆ อันนี้คือหัวเป็นพาร์ทของพวก 997 แต่ตูดอ่ะมันคือของพวก 996 เพราะผมชอบโป่งเปิดตูดแล้วก็เอามาโมยืดขนาดให้มันใส่ได้
มาแก้ทรงนิดหน่อยแล้ว คัน ก็ นี้น่าจะคันแรกในโลกของยี่ห้อนี้ คันที่ ใส่ สองคันที่ เค สอง แมน คันที่ 2 คันที่สอง แต่เป็นคันแรกในโลกที่โป่งหลังเป็นสไตล์พวก996แล้วมีหางหลัง แล้วปกติก็ใส่โป่งเลย คือเขาจะเป็นเขาเอาของไอ้997มาโมใส่เป็นเขาสั่งเป็นชุดของ997มาก็คือ997โป่งหลังมันจะเป็นแหลมๆจบ อ๋อ แหล มัน ม คนละทรง คน กั ละ น ทรง 996 แต่เราอยากได้ 997 เปิดตูดแล้วก็พอดีเคิร์ฟมันรับกับไฟท้ายของเคแมนพอดีก็เลยเอานี้ดีกว่าแล้วก็หางเป็นของพวก997เป็นฝาท้ายของพาร์ทยี่ห้อนี้แหละก็เอามาแปลงใส่ในฝาท้ายของเคแมน แล้วก็ถุงลม ใช่ถูกลม โอเคแล้วก็ใส่ถุงลม ใช่ ถุงลมอะไรวะถุงลมมันก็ขายไม่ใช่ ถุงลมแอลเล็กถุงลมแอลเล็ก Alex ขายของว่ะแอลเล็ก Alex แอลเล็กไม่ใช่ดูเหล็ก เดี๋ยวไปเก็บข้างประตู ผมไม่เห็นละนี่มัน แอลเล็กแอลเล็ก ไม่เก็บข้างประตู แอลเล็กไม่ใช่ดูเหล็ก แต่ใช้คือถ้าไม่ใส่ถุงลมได้ไหมหรือว่ามันไม่เตี้ย มันไม่เตี้ยไม่ส ไม่ วย สวย แล้วมันก็ไปไหนยากออกบ้านก็ออกไม่ได้แล้ว วันไหนอยากเป็นซาฟารีบ้าง ไม่ เนี่ย แบบว่าฮาร์ดคอร์สแตติกไปเลยวะ ไปสแตติกแม่งเลยขี้เกียจซ่อม พี่อู๋ยิ้มเลยเนี่ยอยากจะสแตติกเตี้ยๆฮะ เงียบว่ะ ไม่มี อ๋อไม่มี ไม่มีถุงส เขานี่ไง สตาร์ติกทุกคัน คัน RWB เป็นยางกันรูดไปเรื่อย สตาร์ติกทุกคัน แล้วนี่ก็คือใส่รูฟแฟลกของ Porsche สำหรับ 987 ๆใช่ แล้วก็มีกล่องนิดหน่อย มีล้อเป็นโรติฟอร์ม โอเคอ๋อล้อโรติฟอร์ม ใช่ ขายป่ะ ขาย ขายเขาขายหมดเลย คันนี้เขาดูเหมือนจะป๊อปอัพไฟนะ แต่ไม่ใช่ป๊อปอัพนะเขามีไฟแบบสไตล์รถแข่ง 935 เลยนะ คือแบบเป็นเฮดไลท์แต่อยู่ เฮดไล ล่าง ท์อยู่ เหมือนรถ ล่าง แข่ง เลยเหมือนรถแข่งเลย แต่พี่ชอบนะพี่มันสวย เปิด ดี ทีมีคนขับเห็นอยู่คนเดียว แล้วตายรถเลอมัง สไตล์รถเลอมังนั่งเห็นอยู่คนเดียว เห็นอยู่คนเดียวกลางคืน ใช่ใช่ ไม่มีใครเห็น อยากเท่ต้องอดทน อยากที่ต้องอดท คน นแล้วใช้งานมันเนี่ยจริง ๆ การใช้ถุงลมเนี่ยมันทำให้ขับง่ายเนาะ ก็ขับ ชีวิต ง่าย ประจำวันไปเรื่อย ใช่ ๆจอดปุ๊บหล่อ ไปห้างได้เลย ไป ส ห้าง ตันได้เลย สตันได้เล ใช่ ย ไม่งั้นขึ้นบ้านไม่ได้ แล้วหลายๆคนจะชอบถามว่าใส่ถุงลมแล้วเวลาขับ High Performance มันมีความต่างไหม คอมเพลกับ KW ตัวพวก V3 จริงๆก็มีคนวิ่งแท็กจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยก็คือเคยทำรถให้ของทางพี่เอที่ทางพวกวัฒนา แกก็ใส่ในพวกอเวนทาดอตอนแรกพอเราทำพวกแบบว่า Liberty Walk เนี่ยเราก็จริงๆเราก็ผมขับดิฟอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชอบถุงลมอันนี้บอกตรงๆเลยคือขับรถแข่งเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยโดยบังเอิญว่าพี่เอ๋เขาทำอเวนทาดอเขาเซตใส่รถเขาแล้วเขาก็เอาไปวิ่งที่ช้างเลย อ๋อเหรอ แล้วเซตไปเรื่อยๆให้ก็พวกเอนจิเนียร์เขาเซตไปเรื่อยๆแล้วก็ทำเวลากดมาได้วิ่งอยู่ประมาณนาที48ตอนนั้นในอเวนทาดอเขาเราก็เลยได้โน้ตฮาวในการเซตเขาก็บอกว่าโอเคมันมีโน้ตฮาวที่ทำได้นะเราก็เลยได้ความรู้ตรงนี้มาทำรถต่อแล้วพอมาลองขับจริงๆก็ใส่พวก R35 ของที่ร้านอะไรเงี้ยก็วิ่งทะลุ330มาแล้วเลยมันก็โอเคนะ อ่ะ ใช่ลองแล้ว เหรอ ใช่330 เพราะ อันนี้ โอ้โหพี่ อันนี้ ต มึ อน ง แรก มัน ผมไม่ชอบ อันนี้มึงมโนเอานะว่ามึงวิ่ง330อ่ะ โมไม่จริงไม่จริง อันนี้มีคนเขาทดลองที่ไม่มีสปีดลิมิตมา เราก็ฟัง ลอง เขา ให้ มา เย อี อะ ก มัน ที ลองให้เยอะมัน เยอรมัน เราฟังเขามาอีกที ด้วย โอเคโชคมันก็อีก มัน ตัว คือ หนึ่ง มันคือ variable spring rate ก็คือไอ้ยี่ห้อเนี้ยคือพอมันจะมีพวกแบบ ECU มันประมวลผลเรียลไทม์คืออันไหนที่มันเวลาเลี้ยวแรงๆเนี่ยพอมันนิ่มเนี่ยมันจะเติมลมเข้าไปแยกสีต้นเลย ชดเชยค่าเคอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างเพอร์ฟอร์แมนซ์อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นถุงลมพี่ก็ต้องคอยเซอร์วิสมัน มันเซอร์วิสบ่อยไหม มันก็ ผมอะ ไม่ค่อยบ่อยแบบทุกประมาณ 8 เดือนผมก็จะปล่อยน้ำแบบถังลมทีนึงเลยครับมันจะมีน้ำอยู่ มันจะมีน้ำ แค่นั้นเอง มันมี condensation ในปั๊มลม ใช่ เหมือน ใช่ เหมือน ใช่ ปั๊มที่บ้าน ใช่ คือจริงๆเรื่อง Airx เนี่ยผมก่อนตอนสมัยนู้นทำอะตอน เคยเอามาให้ใส่ คันแรกอะเคยมาให้รถใส่ซื้อออกมาจากข้างนอก เพราะว่าไปถามไอ้แองจี้อะที่แต่ก่อน ที่แต่ก่อนไม่ พี่ ใช่ หา อะไร ล้อ นะ ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เออ นั่นแหละ แต่ก่อนเป็นชื่ออะไรนะ ก่อน จำไม่ แอ ได้ งจี้มันอีกชื่อนึงนะ ช่างเขาเถอะเขาเป็นแองจี้แหละ เขาเป็นแองจี้โอเคถาม จะไปลื้อฟื้นทำเหี้ย ถามแม่แองจี้คิง แองจี้ ที่ ไปแล้ว ที่ฟิลิปปินส์เพราะว่ามันใส่ก็อยากรู้ว่า RWB ใส่แล้วคือ ไอตอน คิดเหมือน ตอน คิด ถาม เหมือน ที่ โอ๊ เป็ ต น เลย นายหรือเป็นนาง ตอนถามเป็นนาย โอเคโอเค ก็คือแบบขับ performance ไงรู้ว่าเราขับรถยังไงก็เลยอยากรู้ว่ามันไหวหรือเปล่า มันก็ดริฟต์แล้วมันบอก I drift my car โอเคจบถ้ามึงดริฟต์your car แล้วมึงขับเที่ยเท่ากูเนี่ยมึงโอเคแล้ว คือพี่ว่าถ้าความหมายความว่าตัว ไม่ครับ โชคมันคือโชคแบบโชคไฮเปอร์ฟอร์แมนซ์อะไอถุงลมมันทำเป็นสปริงมันก็น่าจะโอเคเพราะอย่างคาเยนมันก็ขับ แล้วมันก็ โอเค มี นะ สตัดนะมันก็ปรับขึ้นลงได้อีกนะ ได้อ๋อมีสตัดปรับเกลียวอยู่ในตัวด้วย ใช่ปรับเกลีในตัวแค่เอาสปริงออกเป็นถุงลมใช่เคยลองใส่รถดิฟมาแล้ว แล้วข้างในคุณใส่เบาะอะไรนะ RCC ก็ถ้าคุ้นตาก็จะอยู่ในพวกแบบโลตัสเลยครับ อ๋อ แต่จริงๆมันก็เป็นบริษัททำเบาะอันหนึงนั่นแหละมันไม่ได้เป็นเบาะโลตัส สบายไหมเบาะมึงเนี่ยสบายไหม ถ้าเกิดตัวใหญ่กว่านี้ก็จะไม่สบาย ต้องถามให้อัดเนี่ยตูดแม่งเหลี่ยมเลย คือดีน่าจะลงไปไอ้อันมันลงไปได้ด้วยเหรอ ลงไม่ได้มันก็เลื่อนรถให้ คื ผ อ ม เบาะมันเนี่ยสบายกว่าปี๊บน้ำปลานิดนึง
นิดเดียว เกินไปพี่ เฉือนๆกัน กูเห็นแล้วแบบ คือเห็นแล้วแม่งแบบโอ้โหกูเจ็บซี่โครงอ่ะดูแล้วแม่งจับยืนดูรถมาแล้วแบบท่าเนี้ย มีแพดอยู่แค่แบบประมาณนิดหน่อย เออ ดูไลท์เวทไลท์เวท ดูแล้วแม่งแบบเจ็บซี่โครง ไม่พี่ถามไอ้อันที่ไหวอันแม่งขับบ่อย เฮ้ย บ่อยกว่าผมอีก ไม่แบบไอ้จ้ำไงเวลาขับรถแข่งกูสมัยก่อนอ่ะมึงขับไงวะกูลงไปตูดเดียวแม่งขับเงี้ยตูดเดียว ตูดอยู่ยังไงนั่งอยู่บนขอบบ่ อยู่บนขอบบ่อีกตูดบนขอบบ่ เขาลองตูด ก็ได้ความรู้ใหม่ๆนะวันนี้เรื่อง ว่า เกี่ยวกับ การ ร มา ถ รถเสียอยู่ตรงนี้ ใช่นี่บอกให้ดูนะครับว่าเรามีการเตรียมพร้อมพอปุ๊บปั๊บตอนแรกมันไปเสียอยู่แถวสะพานมันอันตรายเหมือนกันนะกูก็ตกใจรถแม่งมาเร็ว แก๊งเลนไดเอามืออาชีพมาก แม่งคือเป็นคนที่หยิบสามเหลี่ยมเร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นอะ บอกโอ๊ตมึง สอ ต้อง ง อัน มึงต้องขยับไปหน้าแล้วล่ะตรงเนี้ยมีโอ กู กาส ยังไม่รู้ โด เล น ยสามเหลี่ยมรถกูอยู่ไหนนะพี่ พวกกูใช้มาแล้วทุกคัน ใช้มาแล้วทุกคัน พี่ นะ หยิบ ฮะ โคตรเร็วเลยอะ ใช่สาม ที่ ห เปิ ลี่ ด ยม ล้อ GT3 นี่รู้หมดอยู่ไหน เปิด เฮ้ กัน ย ยับ อันนี้มันช่วยได้มากจริงๆนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสะพานแล้วรถมันลงมาเร็ว ถ้าเกิดเราไปจอดอยู่ริมสะพานมันอันตราย เราก็จะขยับขึ้นมาให้มันมีสเปซหน่อยแล้วก็ตั้งสามเหลี่ยมไว้ ตอนนี้คนแม่งกำลังด่าเราอยู่นึกว่าเราแม่งจอดถ่ายคอนเทนต์แล้วเอาเฮียอะไร เปล่า ไม่ใช่ฮะรถพังครับ คือรถพังนะครับเลยต้องวางสามเหลี่ยม ยางพังไม่ คือ ใช่รถพัง คือเตือนคนดูเลยนะว่า คุณจะเอาใบไม้ต้นไม้อะไรไปวางไงก็ได้แต่ขอร้องอย่าไปยืนโบกมันอันตราย มันไม่คุ้มเลยจริง จริง ใช่ใช่ซัดลงมาสะพานนี่นะ เพราะตอนนี้คืออย่างเราทุกคนก็จะลงจากรถหมดแล้ว ปอร์เช่ หยิบมา เราพูดถึง ใช้ ปอร์เช่นะเราไม่ได้ ป พู อ ด ร์ ถึง เช่ ยี่ห้ออื่น มีทุกคัน เฮ้ยถ้ารถญี่ปุ่นก็จะมีแท่งเหมือน เป็นแท่ง แท่งแฟร์ แฟร์ เขาจะเป็นให้เป็นแบบ รถยี่ห้ออะไรนะ พอเช่ ปอร์เช่ไม่ ป ใช่ อร์เช่ ปอร์เช่นี่ ออกเสียงถูกไหมครับ ถูก ปอร์เช่ พอเช่ ปอร์เช่ ปอร์เช่ฮะปอร์เช่ก็เดี๋ยวเราก็รอรถสไลด์แล้วก็เดินทางต่อไป ผมอยากสบายบ้าง ต่อไป พี่ QC นะ พี่หลอกผมมาเชื่อดอ่ะ กูรอไม่ นอน เชื่อ อยู่ อะไร บ้านอยู่ดีๆสงกรารไม่โทรมาแบบเฮ้ยกูอยากได้พวกมึง ถ่าย อะ คอนเทนต์เนี่ยมีคอนเทนต์แล้ว ทำไมอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเลยว่า จอด รถโอ๊ตอินฟินิตมีเดียเป็นอะไร โอ้ไม่ต้องโจ พี่ ประจาน พี่คอยดูนะเนี่ยเดี๋ยว มาแล้วทีมเซอร์ เดี๋ วิ ยว สมาแล้ว ไม่ต้องใกล้รถกูขนาดนั้นไอ้เหี้ย พี่เต้นประเดี๋ยวสักพักไอ้นี่จะเข้าสปอนเซอร์ยาง คุ คุณช่วยพารถเข้าไปวิ่งกันบ่อยๆหน่อยครับ ครับผม สปอนเซอร์ยาง เอาไปเราไปดูตรงนู้นเนี่ย าย งฟรีไม่เอานะครับเราเอาตังค์มึงเหนียวไปแล้วใช่ไหม เนี่ยดูดิมึงนั่งได้จริงเหรอเบาะรถมันอ่ะ เสิร์ชอันเข้าไปนั่ง ผมเคยขับ เคยไร ขับ นั่งได้เหรอ นั่งได้นั่งได้ ไปลาวอ่ะล่าสุด ไปลาว แม่งมี ครั ค บ นขับข้ามด่านกลับมา อ๋อเหรอ เออ แสดงว่าตัวมึงเล็กกว่าที่มึงคิดเยอะดิ ใช่ทุกวันเนี่ยตูดแม่งยังเหลี่ยมอยู่เลยเนี่ย 30 เอาลูกบอกเยี่ยมกูเลย ไอ้ระบบถุงลมเนี่ยสมมติว่าขับอยู่แล้วข้างนึงมันซึมสมมติมันอาจจะมีโอกาส มัน compensate จะมีอะไรบอกไหมหรือว่ามันจะ มันจะดูที่รีโมทอ่ะแต่เวลาขับอ่ะเราจะรู้เลยว่าถ้ามันอ่อนลงไปข้างหนึ่งสมมติถ้าถุงลมมันซึมอะครับมันจะรู้เลยว่าตูดอะมันยุบลงไปข้างหนึ่งมันจะรู้สึกคนขับพอดูที่รีโมทก็จะรู้ว่าลมมันหายไป แต่ว่าเวลามันรั่วเนี่ยมันจะไม่ได้รั่วฟู่เดียวออก ใช่ เพราะว่ามันเป็นพวกผ้าใบ3 ชั้นคล้ายๆเหมือนคาเยนใช่ มันจะซึม ก่อน เดี๋ยวเราตอนเนี้ย เราเลยซึมเลยเนี่ยซึมแดดเลย พี่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกเงา เราไปเดินดูกันไหม ทำไมเราต้องอยู่ตรงนี้ครับพี่ ตรงนั้นมีเขาเรียกเงาพี่เราผมว่าเรา รู้สึกว่าเหมือนเดิน ไป เข้า ดู มา กัน ใกล้ๆรถไม่รู้ทำไมเย็นๆนะ เดี๋ยวต้องเคลียร์รถนะโอ้โหแม่งเอารถแพงๆไปจอดข้างๆหมดเลย คือพี่คิดดูดิ เคยมาเนี่ยเลนไดซันเดย์โคลูมิโต้ไงแบบ วันนี้สิ่งที่คิดนะโอ้โหแม่งสบายแน่นอนสวย เย็น แม่งเย็น ชาอร่อย แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นความเป็นจริง กูอยู่หน้าบ้านนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย บ้านล้าง เข้าใจคอนเซ็ปต์เรนได้จริงๆแล้วเพ ครับ ราะผมไม่เคยไปทริปแบบ ครับ พี่ๆใช่ไหม อย่างนี้แหละค พี่ รับ บอกว่าต้องมีกินข้าวลิงสักคันแล้วมันจะมันแต่ต้องไม่ใช่รถเราไง ไม่ใช่ก็บอกแล้วว่า ไม่พี่ ออกท ไม่ ริป ใช่รถเราเดี๋ยวพี่ก็ต้องรอเพื่อนไง ใช่ใช่ ก็บอกแล้วไงว่า มีเวลาเมากัน ออกทริปอะรถพังอะสนุกเสมอถ้าไม่ใช่รถเรา ใช่ วันนี้เรามาคุยเรื่องวาเช่987 กัน มันก็จะมีทั้งเปิดประทุนและไม่เปิดประทุนนะเปิดประทุนเราก็เรียกบ็อกเซอร์บ้างสไปเดอร์บ้างเป็นคูปก็จะเป็น K-Man นะครับตอนนี้ก็เป็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นวาเช่ที่จับถึงที่สุดละง่ายที่สุดละตอนนี้ best bang for the buck best bang ใช่ปะ ก็ เอาเดี๋ยว ที่ วัน R86 มีหนาวอ่ะเจอรุ่นนี้เข้าไปราคา
เพราะตอนนี้มันแบบเหมือน911อ่ะมันเราเคยคุยเรื่องนี้แล้วแต่ว่าตอนนี้911เหมือนมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่เราสามารถจะซื้อได้ในราคานี้ ตอนนี้มันก็เลยต้องย่อลงมาให้เหลือเป็นพวก Cayman พวก Boxer 987ซึ่งตอนนี้มันก็โดนบรรจุเข้าไปในเป็น Porsche Classic แล้วด้วย โรงงานเดียวกัน โรงงานเดียวกันแล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็ เป็นชิปเดียวกัน อนาคตดีคืออนาคตมันมีทางไปแล้วไม่ได้โดนทิ้งโดนขว้าง ก็วันเนี้ยมันก็เป็นรถที่ป๊อปปูล่าแล้วก็ทุกคนก็มีจินตนาการของตัวเอง ก็สามารถไปได้หลายทิศทางมากราคาเอื้อมถึงนะครับก็ไปง่ายหน่อย วันเนี้ยเราก็ไปลองเทสต์ไดรฟ์กันมาในทุกรูปแบบทั้งซิ่งทั้งสแตนดาร์ดตัดสินใจว่าจะไปทางไหน ทั้งสุดขอบตารางของรถซิ่งไทยแลนด์และรถออฟโรด Safari ยกสูง Safari ยกสูงของพี่เต้น มันได้ทุกอย่าง ใช่ ใช้ได้ทุกอย่างวันนี้เราก็ไปขับรูลิ่งมาสวยๆละเดี๋ยวไปดูกัน ก็ทีนี้เมื่อกี้ได้พูดถึงว่าในเรื่องของการจับต้องได้เราก็มีเอ็กซ์เพรสอยู่พอดีนะฮะว่าราคาราคาอะไรมันเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้ จริงผมห่างหายจากเคแมนไปนานพอสมควรพี่ดิวที่ผมทำดิวไอ้คันดำที่พี่เต้นก็ผมว่าราคามันดีเว้ยใช่ป่ะราคามันลงมาเหลือแบบ2 ล้านกว่าบาทซึ่งพี่เต้นไปทำแล้ววันนี้ผมไปเห็นที่งานแดสครั้งแรกโอ้โหแม่งขนาดนี้เลยผมแบบว้าวมากแบบโคตรเท่ชอบอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญผมเห็นคันใหม่ที่วันนี้ผมขับเป็น Cayman S เหมือนกันผมก็เลยเฮ้ยโทรหาพี่เต้นคนแรกเลยพี่เต้นผมมีรถขอทำแฝดได้เปล่าอะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็จะยกแล้วก็จะทำแบบล้อกับพี่เต้นเพราะของพี่เต้นมันมีลายเหลืองๆด้วยนะดำเหลืองผมก็จะทำเหลืองดำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบยังไงดีพี่เต้นเขาถามว่าคันไหนอะไรยังไงผมบอกว่าคันนี้ออปชั่นอย่างนี้พวกเฮ้ยโต้งไม่งั้นทำอีกแนวไหมล่ะทำเป็นแนวแบบเรียบร้อยแล้วก็แบบมีกิมมิคต่างๆเพราะว่าคือโต้งโชคดีคันนี้แม่งออปชั่นเยอะใช่ป่ะพี่มีเซรามิกเบสมีสปอร์ตซีทมีไอ้คล้ายๆ ต้นทุนมาดี มี ต้นทุนมาดี กรงหมา ถังดับกงหมา มีกรงหมาด้วย ไอ้ของข้างหลังอะไร อันนี้แม่งเด็ดจริงๆไว้ออปชั่นนี้แม่งไม่เคยเห็นมึงเคยเห็นว่าไอ้กรงหมาเนี่ยเป็นออปชั่นนะเดี๋ยวไปให้ดูเดี๋ยวให้ต้องเล่าให้ฟังแต่ว่ามันจะเป็น mounting สำหรับไอ้ออปชั่นกรงหมาหรือว่าคิดว่าน่าไม่ใช่กรงหมาหรอกน่าจะเป็นที่ไม่ให้กันของ การลักเกจ กันของการลักเกจอ่ะซึ่งอันเนี้ยตอนแรกเฮ้ยเราก็ซื้อมาแต่อันนี้ดิพอไปดูแล้วไม่ได้มันมีเมาส์ติดใช่ติดมาจากโรงงาน ใส่ด้วยกันไม่ได้ เนี้ยเจ๋ง ใส่มาก็ตัวไม่น่าเกินปอม ใช่พี่แต่ แม่งร้อนตายเลย ไม่ตายไปก่อนแล้ว โอเค เอาเป็นว่าผมอ่ะคือผมว่ามันสนุกมากพี่คือหลังจากที่เราไปแบบแอดวานซ์เผชิญโลกมาเยอะๆแบบไปขับรถดีๆไปขับรถแพงๆ10 ล้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะถึงแล้วพอเรามีของเล่นชิ้นใหม่แบบ2 ล้านกว่าบาทแบบเนี้ยคือเหมือนที่พี่อู๋ สนุก รีเฟอร์ ชิบหาย เมื่อกี้คือ GR86 หรือแม้กระทั่ง สนุกชิบหาย รถอะไรมาสด้ารุ่นใหม่เครื่อง1,500-1,600อะไรอันนั้นใช่ป่ะ นั่นน่ะคือพอกลับมาทำป๊อตได้ในงบ2 ล้านกว่าบาทนะมันแบบโหมันสนุกมันมีความสุขมันกล้าเปลี่ยนของด้วยแบบผมรถผมอะเบาะตรงกลางผมทำเป็นลายสกอตคือผมอะอยากมีรถที่ตรงกลางเป็นเบาะลายเหมือนกับคล้ายๆพวกเพปิต้าหรือว่าไอลายสกอตที่รีเฟอร์กับสีรถเงี้ยมันนานมากๆแล้วพี่แต่ก็ไม่กล้าทำเพราะว่ารถที่เราเหมือนกับเราใช้อยู่จริงมัน8 ล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยคือ แพง เทียมันเราก็เสียดายนิดนึงใช่ป่ะพออันนี้มัน2 ล้านกว่าบาทโหคราวนี้ใส่เต็มเลย สนุก เดี๋ยวนะขอแป๊บนึงนะปกติช่องเราเนี่ยเราจะไม่พูดเรื่องราคากัน อ๋อ เท่าไหร่ ขอโทษครับ แต่ไม่เป็นไรไม่พูดได้ไม่เป็นไรคืออันนี้คือมันคือเราไม่ได้มานั่งบิวราคาอะไรยังไงนะแต่ว่ามันต้องมีเบสไพรส์เข้าใจว่า ใช่ ทำไมเราถึงมาพูดแบบนี้ ใช่ แต่ว่าก่อนจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยกูกับพี่เต้นเนี่ยมีสไปเดอร์คนละคัน987มึงพูดซะกูสะเทือนใจมึงพูดให้กูฟังให้ชื่นใจดิตอนนี้สไปเดอร์มันราคาเท่าไหร่นะมันไม่ใช่2 ล้าน ไม่ใช่ เหี้ย เดี๋ยวก่อนพี่เอาใหม่ก็คืออย่างนี้คือต้องพูดว่า2 ล้านกว่าบาทเนี่ยมันคือ987.1ตัวเริ่มต้น เริ่มต้น ใช่ ตัวที่2ตัวที่3ไปจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยเรียกว่าตัวนิพพานของ987ก็คือรถที่พวกพี่มี อันนั้นเนี่ย คือ มาร์เก็ต Spider ไพรซ์มันต้องเกิน5 ล้านอยู่แล้ว ซึ่งจะถึง6ไหมมันแล้วแต่กัน โอเค เช่นท็อป
สัมภาษณ์จบแล้วมึงไม่ต้องพูดต่อเลิกมาเก็บกล้องกลับพูดเล่น สวัสดีครับ สะเทือนใจมึงกำลังพูดว่า 911 คาเรล่าธรรมดากับ GT3 ราคาเท่ากันไม่ถูก ไม่ใช่ มึงต้องเอาใหม่เดี๋ยวนี้ เอาใหม่ กูสะเทือนใจ คือเอางี้ พูดถึง มัน กระเป๋า ที่มันก็เหมือน เสียงลง มันก็เหมือนคาเรล่านี่แหละ อ่า คือคาเรล่าเบสเลเวล อ่า มันเริ่มต้นที่ผมเปรียบเทียบเป็น 991.2 แล้วกัน มันมี virus มากก็คือ 91.2 เนี่ย ตอนนี้คาเรล่าเบสเลยอะซื้อกัน 6 ปลายก็มีแล้ว ดี แต่ GT3 เนี่ย มันไปจบที่ ใช่ 16 ล้าน 17 ล้าน คือมันต่างกัน ยัง 10 ค้าง ล้าน อยู่ อย่างนี้มันจะเห็นภาพชัดว่า หมายถึงว่า Cayman เนี่ย โอเคที่ผมเริ่มเนี่ย ผมอาจจะไม่ชัดเจนก็คือสำคัญเลย ไม่เป็นไร คือ กูเข้าใจ มึงพูดสไปเดอร์จบกูพอใจแล้วที่เหลือไงก็ได้แล้วกูไม่สนใจแล้ว ไม่ต้องแก้ มึงไม่ต้องแก้แล้วรถ เอามีราคา ให้รถกูร โอ้ อด โหมีราคาหน่อย2 ล้านสะเทือน สะเทือนใจนิดนึงฮึบ แล้วแต่ กั้นหายใจไว้มันเดี๋ยวมันจะพูดต่อมึงไม่กลับมาแล้วดีกว่าเดี๋ยวมึงกลับมาก่อนมึงกลับมาก่อน โอเค คือผมแนะนำงี้นะ คือถ้าจะทำ1 คันเนี่ย ก็เลือกแนวเลยอย่างของตอนแรกผมเลือกจะไปซาฟารีแบบพี่เต้นใช่ป่ะ แต่ผมดูพื้นฐานรถแล้ว เฮ้ย มันมาแนวแบบ คือ มันมาแนวแบบ เรี เรี ย ย บบ ร้ ร้ อ อย ยแบบเท่ๆ มีกิมมิคก็ได้อะไรเงี้ย คือประเด็นน่ะรถพอมันมีเซรามิกเบรกอ่ะมันจะใส่ล้อเล็กไม่ได้ ไม่ได้ มันติดมันจะใส่คือของพี่มันใส่ขอบ 17 แล้วยางมันต้องไซส์นี้มันถึงจะ ใส่ ทำ เข้าไป ง่าย ได้ ใช่ มันก็เลยอันเนี้ยตอนนั้นที่คุยกันก็เลยบอกเอ้ยไม่งั้นมึงต้องทำอย่างที่อูบอกคือถอดเบรกเซรามิกออก ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่อง ทำไม คงไม่น่าใช่ ตอนแรกพี่อู๋มาถึงเห็นรถผมบอกโต้งมึงไปให้สุด มึงถอดเบรกท้ายก่อน แล้วมึงก็เอาไปเปลี่ยนเกียร์ธรรมดา แล้วมึงก็ยก ผมบอกพี่โอ้โห ผมว่าผมอยู่ปานบุรีปากน้ำจะออกทะเลมหาสมุทรแล้ว นิดน้ำแม่งเริ่มก่อยๆแล้วเริ่มก่อย หรือจะไปสุด 5 โต่ แส ง นใช่ไหม ๆไม่ 5 ถึง แสนขั้นต่ เวลว่า5 แสน เหรอ ำขั้นต่ำพี่บอกผมวันนั้นน่ะ ไม่ใช่ เวล เกียร์เคแมนเนี่ยถ้ามึงเปิดอีเบดูเกียร์ธรรมดาได้ประมาณ100,000-200,000ส่งเข้ามานู่นนี่เปลี่ยนกูว่า500,000ทำใจไว้นะทำใจ สายฟงสายไฟอีก มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกมันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก แต่ ง่าย ถ้ามีคนที่จะซื้อแล้วมีโอกาสทำได้นะ ขับโคตรดี ผมเคยขับรถเพื่อนผมนักแข่งรถของเก่งอ่ะ เก่งวิศนุนั่นน่ะเขาเกียร์ธรรมดา Cayman S Mark 1 แบบผมเลย รถแม่งขับดีมาก ใช่ เบาคม ความแรงพอดีคืออันนี้พูดถึง Cayman S นะ คือถ้า Cayman 2.7 อาจจะถ้าคนชอบแรงๆอาจจะเบาไปนิดนึงอืดไปหน่อย แล้วก็แล้วแต่งบแล้วคราวนี้จะสมมุติว่าจะอัพไป PDK Mark II อะไรเงี้ยก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ จนไปตัวนิพพาน ไปตัวที่ผ่าน สไปเดอร์ เท่าไหร่นะ แต่6 ล้านกูว่าแต่6 ล้าน นี่สำคัญเปิดประทุนเป็นแล้วใช่ไหมเป็นนะ กูนะเป็น เป็นแล้ว แต่คนไม่เป็นนั่งอยู่ เป็นแล้วแต่กวดจะใช้เวลานานหน่อย ซื้อมายังไม่เคยเปิดใช่ไหม เปิดแล้วเปิดหลายรอบแล้วเปิดปิดอยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวหาย เปิดปิดไอตอนเปิดกับปิดอะใช้เวลาเยอะกว่าตอนเปิด แต่ครั้งแรกที่ผมลองสไปเดอร์ 987 ผมมีนะอุ๊ยตกใจนะ เฮ้ยแม่งขับดี คืออย่างแรกอุ้ยไม่มันกับอย่างที่สองหลังคาทำไมมันง่อยขนาดนี้แบบมันแบบเหมือนจะไม่มีอะไรอยู่ เมื่อกี้ผมถามเลยขึ้นรถครั้งแรกพี่อู๋ครับเก็บเสียงดีไหมบอกไอ้เหี้ยมอเตอร์ไซค์ข้างๆคุยยังได้ยินเลยโอเค ไม่มี ตอนแก ไม่ เรา เรา เรี เรี ย ย ก ก ว่า ว่า ไปเท่านั้นแหละได้ยินเสียงก็บอกพี่เต้นคุยอ่ะ เราเรียกว่ามันไม่เก็บเสียงดีกว่า ไม่เก็บเสียงอะไรเลย มันเอาไว้กันฝน การฝนอย่างเดียว ฝ่า ฝ่าพายุฝน ฝนมา มาแล้ แล้ว วไปด้วย ใช่ กันมา หนักมาก พี่เต้น มั ก่อน นไม่มีหยด เดี๋ยวเราเล่าประสบการณ์แต่ละคน อ ก่อนอื่นเนี่ยคนที่ดูช่องเราส่วนใหญ่เนี่ยจะคุ้นชินกับและมีประสบการณ์เกี่ยวกับ911เป็น V engine rear wheel drive ทีนี้เรามาคุยถึง mid engine rear wheel drive ของอันนี้ก่อนเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนมันต่างกันยังไง เราเล่าตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแต่ละคันเป็นยังไง ได้ก็จริงๆสำหรับพี่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าพี่เนี่ยเป็น 911 มาตลอดเอาพูดตรงเลยนะก็คือแบบรู้สึกว่ามันยังไงแม่งก็ต้อง 911 แต่ว่าตั้งแต่มามี perception ที่เปลี่ยนไปก็คือขับรถแก้มไปมาเลเซียขับสไปเดอร์ไปมาเลเซียเรารู้สึกว่าเฮ้ย พูดเน้นให้ชัด 987 Spider 987 Spider 6 ล้านเนี่ย พอไปขับแล้วอ่ะมันให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่ว่ามันยังมีความเป็นปอร์เช่อยู่นะแบบ feeling ของการขับ feedback อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีความคล่องตัว
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่แรงนะรถมันก็เก่าแล้วนะ10มันเท่าไหร่แล้วเกือบ20 ปีแล้วเหมือนกันนะ ไม่พี่ มันเบามันไอ้สไปเดอร์เนี่ยรู้ให้บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันของ Porsche ที่ขับแล้วรู้สึกว่ารถมันเบา แฮนเดิลลิ่งมันดีมาก ใช่ วันเนี้ยสไปเดอร์เราเนี่ยยังเป็นโมเดิร์นปอร์เช่ที่เบาที่สุดอยู่นะ วันนี้นะ ใช่ ก็ตัวใหม่สุดท้ายก็ยังเพราะว่า ใช่ มีเซฟตี้มีอะไรเยอะแล้วขนาดใหญ่กว่าของเราเนี่ยเบาที่สุดแล้วในกลาง แต่ว่าก็คือพอมาเป็น K-Man อ่ะก็ยังรู้สึกว่ามันการขับอ่ะมันก็สนุกอยู่ คือไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกว่ามันด้อยกว่า Balance ใช่ อาจจะพูดจริงก็คือในเรื่องของการขับมันก็คือให้ experience ที่ต่าง แต่ว่าแค่ถ้าเกิดจะบอกว่าถ้าคิดถึงอะไรถ้าเกิดขับ K-Man แล้วคิดถึง911ก็คือคิดถึง space ที่มันแบบเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันมี space อ่ะโดยเฉพาะการโยนของไปข้างหลังคือการใช้งานอ่ะมันอาจจะรู้สึกว่ามันสะดวกกว่า แต่ว่าถ้าถามว่าการขับอ่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดเรามองนึกภาพเราขับขึ้นเหนืออย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้จะโดนทิ้งอ่ะมันไปได้อยู่แล้วอ่ะก็ อันนี้ รู้สึกว่ามัน ต้อง กู๊ดดีลก็คิดว่าควรจะต้อง S ทีนี้ก็ต้องถามอย่างโอ๊ตมีประสบการณ์ธรรมดาแต่ว่าของโอ๊ตเนี่ยคือเขาก็แต่งแบบสุดโต่งคือสุดโต่งไปเลยคือเน้นการแต่งแบบสุดโต่ง จะทำคัสตอมผมก็ตอนหารถเนี่ยผมจะไม่หารถแพงเพราะว่ามันต้องเอามาตัดเยอะ ถู อะ ก ไรเงี้ยมันจะเสียดายรถถ้าไปได้ตัว S มาหรือว่าตัวที่มันมีออปชั่นเงี้ยก็ต้องเสียดาย ไม่อยาก ใหญ่ ทำ ไฟกระพริบ ใช่เพราะเรามีเป้าหมายแล้วว่าเราจะทำรถแบบนี้ ใช่แต่ผมก็เห็นด้วย ใช่ นะเพราะว่าถ้าเริ่มต้นจากเบสิกที่มันแพงมากเกินสุดท้ายมันจะกลายเป็น ใช่ เป็น ผมหารถที่ไม่ค่อยมีของอะไรมากที่อยู่ในตลาดตอนนั้น ครับ แล้วก็ที่ซื้อมา 4-5 ปีก่อน ถูกแล้ว รถตัวเนี้ยน่าจะมีแค่หลังคาประตูแล้วก็คอนโซลที่เหลือแม่งน่าจะไปหมดแล้ว ไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่ น่าจะเหลือแค่หลังคากับประตู อันเนี้ยก็คือการทำรถแบบมีแผน ซึ่งทางเราแนะนำว่าควรจะทำแบบนั้น เพราะว่าตอนที่พี่ซื้อ GTS มาก็อย่างที่โต้งก็บอกว่ามันคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ารถมันราคามันเกินตัว แล้วพอเราจะทำอะไรหรือจะขับอะไรมันจะมีความระแวงอะไรต่อเวลากังวลอย่างเงี้ยพอกลับมาอย่างเงี้ยมันก็เป็นการใช้รถที่สบายขึ้น แต่ประเด็นเมื่อกี้ของพี่เต้นเนี่ยสำคัญมาก ซึ่งเวลาเราใครมาถามเราแต่งรถอะไรเงี้ยเราก็จะตอบเหมือนกันหมดคือว่าคุณต้องมีแผนให้ชัดเจนว่าคุณจะทำอะไรกันรถ อืม เพราะถ้าเกิดวันนี้คุณจะไปทางเรียบแล้วอีก3 วันคุณจะมายกเนี่ยไอ้ของที่ทำไปแล้ว ไม่ได้ อะไรเนี่ยแม่งจะเสียหรือแม้แต่รถที่เริ่มต้นมาแล้วเนี่ยแม่งจะไปผิดทางเลยหรือภาษาคนเรียกออกทะเลอย่างที่มันว่าไปเงี้ยสมุทรปราการปากน้ำมันไม่ไปแล้วน้ำไม่เล่นก่อยๆแล้วใช่อย่างนั้นฉะนั้นเนี่ยอย่างโอ้เนี่ยเขาคิดไปแล้วว่าเขาจะไปท่านี้เขาจะใส่บอดี้คิดเขาจะฟูลไลท์เวทเขาจะฟูลคัสตอมเนี่ยฉะนั้นเนี่ยซึ่งเร็วไปก็ถ้ารถแรงกว่านี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ อืม คนดูไม่เห็น มันต้องแบบ ครูส ไปไม่ต้องเกียร์ธรรมดา เออ ต้องแบบปั๊บปั๊บ คือทางเมืองไทยถ้าเราจะเสียดายอย่างเดียวก็คือเกียร์ธรรมดามันหาไม่ได้เลย ใช่ คือถ้า ผมอยาก ใช่ไหม เกียร์ธรรมดา คือถ้าถามใจ เกียร์ธรรมดายังโอเคนะ ใช่ หาไม่ได้ตอนนั้น เมื่อกี้รถโอ๊ตนี่ผมชมไป5 ทีมั้ง เออ ตอนโรลลิ่งอะ แล้วก็อยาก รถแม่ง คู่ โรลลิ่งโคตรสวยแบบแม่ง สวย ตกใจแบบคือขับใกล้ๆแล้วพี่อู๋แต่ว่าเฮ้ยจ่ายภาษีเท่าไหร่เพราะว่ามันใหญ่มาก รถมันกว้างมากเลยถามว่าเฮ้ยมึงจ่ายภาษีรถคันครึ่งเปล่าวะทำไมมึงใช้ถนนเยอะจัง ใหญ่จริงๆเออ ยางแตกก็ยังจอดอยู่ยังสวยเลย โอ้โหอุตส่าห์ปลอบใจ ผมขอเสริมเรื่องเกี่ยวกับเคแมนนิดนึงในฐานะที่ผมก็มีโอกาสได้ขับ Porsche รุ่น คือวินเทจ มาหลายๆ ยัง รุ่น ไม่เคยมี อ่า แต่ว่าผมอะเคยมีตั้งแต่ 993 ไปเลย จนไปถึง 992 ในยุคปัจจุบัน คือผมได้ขับมาหมดเลย เคแมนเนี่ยให้สำหรับผมนะ มันให้คำนิยามว่าพอดี คือเพราะว่า1คือพี่ไม่แพงมาก เรื่องราคาอันดับแรก2คือพอดีในแง่ที่ว่าไปไหนก็ได้ทุกวันก็ได้ คือขับไปทำงานขับไปอะไร มันไม่ดูแบบมันไม่ดูแพงมาก มันไม่ดูถูกไปมันพอดีแล้วก็ที่สำคัญคือบาลานซ์รถมันดีมากอันนี้ต้องยอมรับเลยผมนะมีโอกาสได้ขับทั้งไอ้ตัวสไปเดอร์987เนี่ยตัวสุดท้ายที่พี่อยู่กับพี่เต้นมีผมมีโอกาสได้ขับ Rider 4.0 ของ 718 รถมันเลี้ยวแบบสำหรับผมรู้สึกว่ามันเลี้ยวได้แบบเหลือเชื่อพี่ มันเหมือนแบบมันเหมือนรถแข่งเวลาเราเจอโค้งยาวๆเราเสียบเข้าไปนั้นมันเฮ้ยทำไมมันดูดขนาดนี้คือถ้าคนไม่เคยขับ ผมแนะนำให้หาโอกาสลองสักครั้งคือมันขับดีจริงเลี้ยวคมแบบเหลือเชื่อบาลานซ์ดีแล้วก็เวลาออกจากโค้งอ่ะเหมือนแรงส่งออกไปมันดีกว่า 911 เอาเป็นว่าเบสเลเวลเยอะอะถ้าถามผมนะ คือมิดเอนเจอร์เนี่ยมันขับง่ายเพราะว่าคราวที่แล้วที่ออกทริปที่แก้มไปขับครั้งแรกขึ้นเขาอะ
จีก็ขับได้เลยนะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ากับ91เราจะกังวลเพราะว่ามันจะมีความโอเครุ่นใหม่ๆอ่ะมันไม่เป็นไรใช่แต่ว่า ผมเคย แต่ ขับ ว่า เคแมนอาร์ของไอ้เงาะคัน เออ ดำะ เคแมน R นี่อยากได้มาก ขับโคตรดีเลยอาร์นี่มันขับโคตรดี อืม แรงแล้วก็พวกแฮนเดิลลิ่งมันดีเหมือนที่โต้งบอกอะเกาะมากถีบออกอะไรเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีแท็กชั่นที่แบบมหัศจรรย์มากเลี้ยวท่าประหลาดได้ ใช่ใช่ มันเลี้ยวท่าประหลาดได้ที่ ใช่ ที่ตระกูลพวก 911เนี่ยเครื่องมันอยู่หลังน้ำหนักมันต้อง ใช่ ขับอีกแบบหนึ่งเนี่ยต้องเวททรานสเฟอร์ ผมว่ามันสามารถเข้าโค้งด้วยความเร็วที่91เข้า ใช่ ไม่ได้ มหัศจรรย์ แต่ว่าพี่บอกว่าออกจากโค้งอ่ะสู้91ไม่ได้นะ อืม ออกจากโค้งนะ อืม คือการชูดออกไปอ่ะมันสู้ไม่ได้ความรู้สึกของการชูด เพราะพี่อู๋ขับทั้งสองแบบออกทริปมาแล้ว พี่อู๋คอมเมนต์ว่าไงถ้าขับแบบนี้ จริง ไล่ทันไหม ๆ เข้า ไอ้ ก ใช้งานอ่ะ โค้ ไปทริปเนี่ยไม่มีปัญหาเพราะไงมันต้องรอกัน แล้วก็ในส่วนของ mid engine เนี่ยมันคอนโทรลง่ายกว่า อืม แต่เวลาขับ satisfaction หลังจากขับเสร็จ91มันสนุกกว่า อืม มันรู้สึกว่าแบบเราชนะบางอย่าง อืม เราประสบความสำเร็จในบาง ใช่ อย่าง เพราะมันขับยากกว่า อันนี้ก็จะเซฟกว่าอะไรกว่าอยากจะมาถามเรื่อง maintenance ดีกว่าพอเราเล่นรถแล้วพอเราไปสู่ตารางแล้วแบบนี้เนี่ยแต่งเยอะๆเนี่ยต้องถามว่าแล้วมันดูแลรักษายากขนาดไหน จริงๆก็เหมือนรถเดิมนะครับ ส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาน่าจะเป็นระบบของพวกถุงลมมากกว่าที่แบบแน่นอนมันมีปั๊มลมใช่ไหมมันก็ต้องคอยถ่ายน้ำออกอะไรเงี้ยนอกจากนั้นมันก็เหมือนรถโตเบสปกติเลยครับก็เซอร์วิสตามระยะถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยปกติครับ ไม่มีอะไรของ มัน พี่ เป็นรถที่ไม่จุกจิกเลย ใช่ เลยใช้มาก็ถือว่ามันเป็นรถที่น่าจะเหนียวเหมือนกันเลยอะถ้าเซอร์วิสแบบถูกต้องนะครับ ก็จริงๆ ซื้อมาก็ไม่มีอะไรเลยนะเซอร์วิสนิดหน่อยนั่นเอง ก็หลายคนน่ะพอเริ่มมาเล่นก็ต้องบอกก่อนว่าซื้อรถเก่า ซื้อรถแพงอะไหล่มันไม่ได้ถูก ถูก ถึงแม้ราคาซื้อมันจะลงมาเยอะแล้ว แต่อะไหล่ใหม่มันก็ราคาเดิม ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะห่วงเรื่องเซอร์วิสเป็นยังไงก็ปกติอะแต่ Porsche มันก็บูลเลตพรูฟเอาจริงๆแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่าค่าเซอร์วิสก็คือยังเป็นเซอร์วิสแบบปอร์เช่อยู่อะไรปอร์เช่อยู่ อัน แพ นี้ งอยู่ พูดเรื่องจริง ใช่ ก่อนกลับไปเรื่องขับที่ต้องบอกจริงๆเนี่ยตัวชัสซีนี้ใช้คำว่าชัสซีนี้จะสไปเดอร์จะเคแมนจะบ็อกเซอร์ผมเคยมีบ็อกเซอร์ตัวแรกด้วยใช่ไหมผมเคยมีบ็อกเซอร์ตัวแรก ใช่ครับ86 ตัวแรกไม่เอสด้วยอะไรด้วยทุกอย่างมันเป็นรถที่ขับสนุกมาก ส่วนตัวผมนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบช่วงล่าง overpower engine คือถ้ารถมันแรงเกินไปช่วงล่างล้อยางเอาไม่อยู่เนี่ย มันเสียว มันสนุก เลย ด้วยความเสียวแต่มันไม่รู้สึกเซฟ อันเนี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ยังไงมันก็อยู่ มันยังปลอดภัยอะรถมันยังอยู่อ่ะ เซฟตี้แฟกเตอร์มันสูง เซฟ กว่า ตี้แฟกเตอ กับ ร์มัน เครื่ สู อง งเพราะว่าเครื่องมันแรงน้อย เหมือนอย่างที่ผมชอบเมียต้าเหมือนที่ผมชอบแบบผม อืม ด้วยแบบนั้น อืม นะฮะแต่ต้องบอกว่าอันนี้คือความรู้สึกไม่เกี่ยวกับตัวเลขไม่เกี่ยวกับ0 ถึง 100ไม่เกี่ยวกับทุกครั้งที่ขับแล้วอยู่กับตัวเองเนี่ยแม่งมีความสุข จริง คือรถแบบเนี้ยอย่าไป expect ว่ากูอยู่บนทางด่วนเจอ M3 M4 หรือ GTS มาแล้วแบบโอ้โหจะไปอัดสู้เขาได้มันไม่ใช่รถแบบนั้น รถคนละแบบ ใช่ มันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกัน เออ แล้วมันก็ได้แบบบ้าพลังข้างพลังแตกไม้จริงๆ คือ อะไรเงี้ย ถ้าใครยังไม่เคยก็ลองไปขับบนเขาดูจะรู้ว่ามันจะดีขนาดไหน ใช่ มันต้องอย่างนั้นเลย เพราะว่าขับอยู่บนทางด่วนมันไม่รู้จริง ถูก ๆเออ คือจริงๆรถไม่ควรมาใช้แข่งกันเริ่มต้นก่อน เฮ้โอ้ยเฮียคนดีพ่อคนดี คำพูดจากนักแข่งนะ วันก่อน ไปแข่งกันในสนามครับ วันก่อนไปถ่ายรูปมันบี้ผมบอกใจเย็นหมู เราต้องรู้ว่ามันสนุกตรงไหนก่อนอื่นอย่างที่เมื่อกี้โอ๊ตบอกอะตั้งต้นก่อนจะเอาอะไรจะแต่งไปทางไหนจะเอาไปทำอะไร แล้วก็เลือกรถที่ถูกไม่ได้บอกว่าชัสซีนี้มิดเอนจินนี้ดีกับทุกคน ใช่ แต่จะบอกว่า entry level เริ่มต้นเล่นแล้วสนุกชิบเป๋งไม่ว่าคุณจะมีตังค์เท่าไหร่ก็ตาม อืม แม่งคือสนุกมาก จริง ผมขออนุญาตเอาคอมเมนต์ของลูกค้ามาเล่าให้ฟังแล้วกัน เออ คือลูกค้าเนี่ยชอบถามผมว่า Porsche พังง่ายไหม หรือว่าซ่อมยากไหม ผมแบบเอาตรงๆเลยนะ ตั้งแต่ผมแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับรถ ผมจับ Porsche มาสัก ผมว่า 15 ปีอย่างน้อยอ่ะ ผมไม่เคยเจอ Porsche ที่เครื่องพังเลย คือผมอาจจะไม่เคย ไม่มัน ใช้ น้อย วิน มัน เทจ น้อย ด้วยแต่ผมไม่เคยเจอเลยบางยี่ห้อ ที่ปีเก่าเท่ากัน ผมเปลี่ยนเครื่องไปหลายคันมาก แต่ว่า Porsche เนี่ยแบบไม่เคยเครื่องพังไม่เคยแบบเครื่อง ระเบิด ไม่มี อะ ไม่มีแบบต้องเปลี่ยน มันโดน เสื้อต้องอะไรเงี้ยไม่เคยเจอ ซึ่ง คือ โอเคต้องแลกไปกับค่า maintenance ที่สูงกว่ารถยุโรปยี่ห้ออื่นๆ ประมาณสัก 20% อะไรเงี้ยถ้าจากค่าเฉลี่ย
ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่งหรือว่าในการเซอร์วิสของเหมือนกันนะก็ประมาณนั้นอ่ะ คือพี่ว่ามันเหมือนกันหมดแหละคือเครื่องมันค่อนจะทนแต่ว่าไอ้รุ่นพวกเนี้ยมันจะมีความจุกจิกบางอย่าง พวกกระจกขึ้นลงใช่ไหมกรอนประตูซึ่งตามวัยอ่ะแล้วก็ ตามอายุ ข้างในกรอบอะไรเงี้ยเท่านั้นเองจริงๆแล้วอ่ะอย่างอื่นก็ จะ ไม่ มี มีอะไร พวกวิทยุด้วยวิทยุที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบางทีอย่างรถผมเริ่มเป็นละ จอ เสียงมันหายไปแวบหนึ่ง อ่า สักพักกลับมาติดใหม่อะไรเงี้ย ว่า ผมเปลี่ยนเลย ส่วที่เครื่องมันอาจจะไม่ได้โซมหรือพังมาก เพราะว่าคนที่มีปอร์เช่ส่วนใหญ่คนที่มีความรู้เรื่องรถดีแล้วก็ดูแลดีพวกมันเน้นเข้าใจกันครับเพราะว่ารถวงเล็บอย่างรถพวกแบบยุโรปบางยี่ห้อที่แบบ พลังเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรถที่ผ่านมือแบบพวกนักซิ่งมาก่อนพวกแบบอาจจะเป็นวัยพวกแบบวัยรุ่นหน่อยอย่างเงี้ยจูนนู่นนี่นั่นโน่นขึ้นมามันแบบโอเวอร์ลิมิตของเครื่องอย่างเงี้ยแต่คนที่มีรถแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเข้าใจอย่างที่พี่อู๋บอกนะช่วงล่างที่ดีกว่าเครื่องเนี่ยมันปลอดภัยเราก็จะเป็นคนที่อีกแบบหนึ่งที่ใช้รถแล้วก็เราดูแลรถ จะระวังถนอมหน่อย แล้วก็เวลาที่ต้องไปนานๆก็คือเรายอมไปนาน ใช่ใช่ ประมาณนี้ ประมาณนี้วันนี้ก็มี สนาน ฟุตขับรถสวยๆเยอะนะรถผมไปรับสีมาใหม่ กลับไปสีเดิมทำลายให้ภรรยาใช้ก็จะออกมาแบบ นี่เป็นรถภรรยา คันนี้รถภรรยา เต็มตัวสักทีเต็ม เป็นข ตั อง ว ภรรยา ไม่ใช่ มา เต็ ตั้ ม งแต่ ตัว ตอนเป็นของภรรยามาตั้งแต่ตอนรับสีชมพู ใช่เหรอ ไม่ใช่อ่ะตอนแรกเขาบอกผมเดี๋ยวโต้งเดี๋ยวมึงดูรถพี่ มึงดูมันจะเร็วที่สุด เออ เวลาไป ใช่ เบาดู เบา นะ เบาเบา เบาไว้หน่อยเบาไว้หน่อย วันนี้มาผมบอกเฮ้ยพี่ทำไมพี่เบย์ เออวันนี้เป็นรถ บาร์บี้มา วันนี้เป็นรถภรรยาแน่นอนแล้วเพราะติดชื่อด้วย น่ารักชอบ ลายนี้เท่นะ เออ วิ่งแล้วสวยมาก เมื่อกี้วิ่งไปแล้วมันมีอะไรนะไอ้ต้นอะไรนะเมื่อกี้วิ่งไปแล้วมันมีไอ้ต้นเฟื่องฟ้าอยู่ข้างสวยเลยแม่งแบบเป็น ซา ปี กุระไทยซากุระ ซากุระไทยบานทั้งปี ก็เพิ่งพาเมียไปดูซากุระมาใช่ไหมกลับมาปุ๊บเมียบอกนี่แม่งเพิ่งฟ้าต้องมางานนี้เพิ่งฟ้าต้องมาโอเค โอเคฮะขอบคุณมากวันนี้ ขอบคุณ ก็ มาก เป็น ครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางนะ ถ้าใครอยากจะหารถ มาที่ QC โต้งเขาก็ทำอาชีพค้าขายรถ ฮะ นะมีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ เดี๋ยวลงไอจีไว้ให้นะครับถ้าใครอยากใส่ถุงลม อยากใส่บอดี้คิทโอเวนนิวก็มาคุยกับเขาได้ ใช่ นะครับ ๆมีเอา ส่วน บีนะครับมีเอาบี มี นะครับ มี LB ด้วย มี มีวอล์กด้วยนะครับ มี997ด้วย ส่วนผมกับพี่เต้นเนี่ยไม่ได้ซื้อขายรถเนื่องจากรถเราเอง ใช่ฮะ ถ้าใครอยากได้รถพวกเราก็มาขอซื้อ ได้เหมือนกัน เราก็ได้เหมือนกัน จริงเลยสองคน เราก็ได้เหมือนกัน แต่จะมาแบบรู้จักรถคันนู้นคันนี้ไม่รู้จักรถทุกคันนะครับ อ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าพวกกลุ่ม 987เนี่ยมีกลุ่มซัพพอร์ตดีนะเขามีใช่กลุ่มใหญ่ อะไรนะกลุ่มmid engine เขาชื่อกลุ่มอะไรนะ เขาชื่อกลุ่มอะไรนะ ชื่อ K-Man Boxer ขับไทยแลนด์ K-Man Boxer ขับไทยแลนด์ขอโทษ ดั นะ กแคฟเฟนเนี่ยขนมาให้พี่เต้นเยอะตลอด โอ้โห น่ารักมากเขาขับเข้ามาพร้อมกัน 60-70 คันอ่ะ 10 คัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในกลุ่ม 70 กว่า 70 คือรับรองว่าเพื่อนเยอะ ใช่ เพื่อนเยอะ แล้วถ้าเกิดในเขาไปใน Facebook เขากิจกรรมเขาเยอะนะเขามีขับทุกอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ขาไปแบบ เจ๋งเลย ข้าวไปอะไรกันตลอดเหมือนกัน ได้เพื่อนเพียบมีรถแล้วจะได้เพื่อนอีกตามสไตล์ปอร์เช่ ใช่ มีรถแล้วเล่นคนเดียวมันไม่หนุก ไม่หนุก เลย ไม่หนุกมาพร้อมเพื่อน โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ